เราชื่อแมวน้ำเรารู้ตัวว่าเราคือตัวปัญหาอย่าไปยุ่งกับปี๊บของหนูนะเราเอาปี๊บคลุมหัวเราขังตัวอยู่แต่ในบ้านเราไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมเพราะอะไรเหรอหน้าตาเธอเป็นแบบนี้แล้วยังมากล้าขอฉันเป็นแฟนอีกเหรอเพราะเธอมันหน้าตาปลักบอกให้กลับไปไงหลังจากนั้นเราก็ไม่ไปโรงเรียนอีกไม่ให้ใครเห็นหน้าไม่กล้าแม้จะส่องกระจกด้วยซ้ําและนี่แหละคือที่มาของเราเป็ดหัวปี๊ดไม่อยากจะพูดว่ารักใครเธอรู้สึกทำอะไรกันน่ะนี่เธอสองคนคบกันแล้วเหรอไม่ใช่ซะหน่อยโอชอนไม่ต้องพูดเพื่อใจอยากให้เธอเมื่อกี้ทำไรอ่ะการกระทำของฉันไม่อยากจะพูดว่ารักใครเธอตอนแรกฉันก็หมั่นไส้อยากแกล้งแมวน้ำแต่ตอนเนี้ยฉันอยากดูแลเขาอะแต่แมวน้ำนี่ฉันดูแลแล้วเว้ยมันก็แล้วแต่แล้วแหละว่าใครจะดูแลได้ดีกว่ากัน